สวัสดีกันอีกครั้งนะครับวันนี้ร้านเมดพาร์ทจะมาขอรีวิวเจ้าชุดกุญแจชุดนี้ก็คือชุดกุญแจของ Yamaha y80 สำหรับ Yamaha y80 เนี่ยชุดกุญแจเนี่ยกับ y75 เนี่ยใช้กันไม่ได้นะครับเนื่องด้วยว่าตำแหน่งยึดหรือตำแหน่งแป้นที่ยึดกับตัวคอรถเนี่ยก็คนละที่กันต่อไม่เหมือนกันเลยนะครับผมสำหรับของ y80 เนี่ยเท่าที่ผมทราบก็คือสามารถใช้ในพวกรถป๊อป Yamaha ชิปปี้ได้เหมือนกันมาดูรวมๆนะครับผมตัวนี้ที่เห็นคืองานใหม่นะครับมาตอนแรกก็คือจะมีแผ่นพลาสติกกันรอยบริเวณนี้มาให้ก็คือลอกออกได้งี้ลอกให้ดูเลยสายไฟมีทั้งหมด5 เส้นมากับชุดสายไฟบริเวณแป้นตำแหน่งยึดมีรูแล้วก็แป้นยึด2 ข้างซ้ายขวาอย่างนี้โอเคครับนี่คือชุดดอกกุญแจที่มีมาให้2 ตัวสำรอง1ก็เสียบใช้งานได้ตามปกติสำหรับ y80 มันจะแก๊กเดียวนะครับผมไม่เหมือนรถโบราณรุ่นที่เก่าๆกว่าที่มีหลายแก๊กขอบคุณครับสำหรับการรับชมรีวิวสนใจอะไรก็ดูที่ภาพที่ผมขึ้นไว้ท้ายคลิปได้เลยมีปัญหาอะไรสงสัยโทรมาปรึกษาได้หรือแอดเฟซแอดไลน์มาถามกันได้นะครับขอบคุณครับ